นดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ 4 ข้าพเจ้านายมนวัฒน์คำรินทร์ข้าราชการครูตำแหน่งครูผู้ช่วยกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีโรงเรียนบ้านดงเมืองวิทยาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 2 ประวัติส่วนตัวข้าพเจ้านายมนวัฒน์คำรินทร์เกิดวันเสาร์ที่ 21 สิงหาคม พุทธศักราช 2536 ปัจจุบันอายุ 27 ปี ภูมิลำเนา จังหวัดอุดรธานี ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนพัฒนาศรีพดุงอุดมวิทย์อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษา โครงการห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์สควท โรงเรียนอุดรพิทยานุกูล จังหวัดอุดรธานี จบการศึกษาระดับปริญญาตรีเกียรตินิยมอันดับ 2 คณะศึกษาศาสตร์ สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ศึกษา มหาวิทยาลัยขอนแก่น ประวัติการทำงาน วันที่ 4 กรกฎาคม พุทธศักราช 2561 เริ่มทำงานเป็นพนักงานราชการทั่วไป ตำแหน่งครูผู้สอน โรงเรียนบ้านดงบัง อำเภอหนองบัวซอ จังหวัดอุดรธานี วันที่ 12 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2561 รับราชการครูตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านดงเมืองวิทยา อำเภอกุมภาวะปี จังหวัดอุดรธานี งานที่ได้รับมอบหมาย 1. ทำหน้าที่ด้านการสอนในรายวิชาวิทยาการคำนวณ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 2. รายวิชาออกแบบและเทคโนโลยี ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 รายวิชาคอมพิวเตอร์เพิ่มเติม ระดับชั้นมัธยมปีที่ 1-3 รายวิชาลูกเสือและเนตรนารี ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 รายวิชาชุมนุมสร้างเกมคอมพิวเตอร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 วิชาแนะแนวของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2/2 งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย 1. ปฏิบัติหน้าที่ฝ่ายบริหารงานทั่วไป 2. ปฏิบัติหน้าที่ฝ่ายงานกิจการนักเรียน 3. ปฏิบัติหน้าที่งานประชาสัมพันธ์ 4. ปฏิบัติหน้าที่งานเทคโนโลยีสารสนเทศของโรงเรียน 5. เป็นครูที่ปรึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2/2 หมวดที่ 1 การประเมินผลการปฏิบัติตน 1.1 วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้ามีระเบียบวินัยและรักษากฎระเบียบรวมถึงข้อตกลงของโรงเรียนการแต่งกายสุภาพเรียบร้อยปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพครูเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติ 1.2 คุณธรรมจริยธรรมข้าพเจ้าประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ศิษย์โดยการเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดีมีการสอดแทรกคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียนระหว่างที่สอนเข้าร่วมกิจกรรมในวันสำคัญทางศาสนามีความจงรักภักดีต่อสถาบันหลักของชาติ 1.3 จรรยาบรรณวิชาชีพข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามมาตรฐานวิชาชีพครูทุกมาตรฐานมีความรักและเมตตาต่อศิษย์ปฏิบัติกิจกรรมทางวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอจัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญพัฒนาสื่อการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพให้ความร่วมมือในการทำงานและกิจกรรมทุกกิจกรรม 1.4 การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงข้าพเจ้ามีความรู้ความเข้าใจและเห็นความสำคัญของการดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงประหยัดอดออมใช้งบประมาณที่ได้รับตามความจำเป็นจัดทำสื่อการเรียนการสอนที่ลดการใช้กระดาษเช่นการจัดทำสื่อการเรียนการสอนออนไลน์และให้ผู้เรียนส่งงานผ่านคอมพิวเตอร์ 1.5 จิตวิญญาณความเป็นครูข้าพเจ้าปฏิบัติการสอนตรงและสอนเต็มเวลาถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญจัดทำสื่อการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริงให้ความสำคัญต่อความแตกต่างระหว่างบุคคลข้าพเจ้ามีความเชื่อว่าผู้เรียนทุกคนมีความเก่งอยู่ในตัวครูผู้สอนจะต้องดึงความสามารถของผู้เรียนออกมาให้ได้ 1.6 จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครูข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเต็มใจมีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครูปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพครูอย่างเคร่งครัดมุ่งมั่นพัฒนาตนเองเพื่อความก้าวหน้าในวิชาชีพหมวดที่ 2 การประเมินผลการปฏิบัติงาน 2.1 การจัดการเรียนการสอนข้าพเจ้าศึกษามาตรฐานการเรียนรู้สาระการเรียนรู้และจุดประสงค์ของหลักสูตร
เพื่อใช้ในการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียนออกแบบการเรียนรู้ให้มีความหลากหลายเน้นการปฏิบัติและให้นักเรียนศึกษาหาความรู้ได้ด้วยตนเองศึกษาและผลิตสื่อเพื่อใช้ในการจัดประสบการณ์ให้กับนักเรียน 2.2 การบริหารจัดการชั้นเรียนข้าพเจ้าสร้างบรรยากาศในห้องเรียนที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นจัดป้ายนิเทศและตกแต่งห้องเรียนให้สวยงามวิเคราะห์และประเมินผลผู้เรียนเป็นรายบุคคลดำเนินงานตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนพัฒนาและส่งเสริมผู้เรียนให้เหมาะสมกับความต้องการของผู้เรียน 2.3 การพัฒนาตนเองข้าพเจ้าตั้งใจใฝ่หาความรู้ใหม่อยู่เสมอเช่นการเรียนต่อในระดับปริญญาโทสาขาวิชาบริหารและพัฒนาคุณภาพการศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่นวิทยาเขตหนองคายการอบรมสร้างแอปพลิเคชันเพื่อพัฒนาความคิดสู่ Thailand 4.0 การเข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการครูแกนนำการวัดและประเมินผลสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 2 เป็นวิทยากรอบรมเชิงปฏิบัติการวิชาวิทยาการคำนวณโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลเป็นทีมงานออกแบบปกและจัดทำ VTR ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 2 2.4 การทำงานเป็นทีมข้าพเจ้าเข้าใจการทำงานของตนเองและผู้อื่นเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดีให้การช่วยเหลือและสนับสนุนเพื่อนร่วมงานอย่างเต็มความสามารถให้ความร่วมมือในการทำงานส่วนรวมเป็นอย่างดีไม่ว่าจะเป็นงานของโรงเรียนต้นสังกัดและงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 2 2.5 งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษาข้าพเจ้าศึกษาและทำความเข้าใจงานที่ได้รับมอบหมายของสถานศึกษาและปฏิบัติงานตามคำสั่งอย่างสุดความสามารถทำงานด้วยความเต็มใจเต็มความสามารถยึดประโยชน์ของทางราชการเป็นหลัก 2.6 การใช้ภาษาและเทคโนโลยีข้าพเจ้ามีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการทำงานอยู่เสมอเช่นการออกแบบสื่อต่างๆของโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นสื่อสิ่งพิมพ์และสื่อออนไลน์ในด้านการเรียนการสอนข้าพเจ้าใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอนซึ่งทำให้ผู้เรียนมีความสนใจและเข้าใจในเนื้อหาที่เรียนมากยิ่งขึ้นข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองในด้านภาษาอังกฤษอย่างสม่ำเสมอข้าพเจ้าได้รับคะแนนการสอบวัดระดับภาษาอังกฤษของมหาวิทยาลัยขอนแก่นระดับ3เต็ม5สามารถอ่านภาษาอังกฤษและจัดกิจกรรมหน้าเสาธงเป็นภาษาอังกฤษได้เป็นอย่างดีรางวัลที่ภาคภูมิใจ 1. ได้รับรางวัลเหรียญเงินครูผู้สอนนักเรียนการแข่งขันการสร้างเกมสร้างสรรค์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 งานศิลปะหัตถกรรมระดับชาติ 2. ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงินครูผู้สอนนักเรียนการแข่งขันเพลงคุณธรรมระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 งานศิลปะหัตถกรรมระดับชาติ 3. ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับ 1 ผลงานนวัตกรรมการสร้างแอปพลิเคชันเพื่อพัฒนาทักษะการคิด Thailand 4.0 4. ได้รับรางวัลระดับ B การคัดเลือกหน่วยการเรียนรู้ Active Learning ระดับชั้นมัธยมศึกษาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 2 ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ 4 ขอบคุณและสวัสดีครับ